บ้านเมืองกำลังยุ่งเหยิงยังให้วงจาไปข้างนอกและเหตุผลก็แค่ยิ่งมหาดเล็กคนหนึ่งเท่านั้นเลยเรื่องนี้บอกท่านอนุญาตเองวิธีการทำงานของเจ้าคงยากที่ใครจะเข้าใจได้หรอกนะมองฉัน